สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กบ้านนอกสบายนะคะวันนี้ทางช่องเราจะพาไปเที่ยวสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยหรือที่ชื่อเป็นทางการนะคะคือสะพานเฉลิมพระเกียรติ80 พรรษาหรือว่าชื่อที่ทุกๆคนนะคะหรือที่คนรู้จักกันเรียกกันก็คือสะพานเอกชัยหรือสะพานแปดละโนดนะคะมีชื่อเดิมคือถนนสายบ้านสายกิ้งหรือบ้านหัวป่านะคะสะพานเริ่มจากทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงไปสู่อำเภอละโนดจังหวัดสงขลารวมระยะทาง14 กิโลเมตรบนสะพานจะมีจุดชมวิวเป็นระยะเลยนะคะขณะขับรถผ่านเนี่ยท่านสามารถชมความงามทั้งฝั่งทะเลสาบสงขลาและฝั่งทะเลน้อยได้ด้วยวิวสวยงามที่แปลกตาไม่สามารถหาที่ไหนได้อีกเลยนะคะนักท่องเที่ยวนะคะสามารถแวะจอดรถชมวิวถ่ายรูปสะพานลงน้ำชาวบ้านที่ออกเรือหาปลาโดยเฉพาะฝูงควายน้ำที่กำลังกินหญ้าทั้งในน้ำและทุ่งหญ้าบริเวณรอบทะเลสาบและทะเลน้อยโดยมีคลองเชื่อมต่อจากทะเลสาบกับทะเลน้อยอีกทีบริเวณทางฝั่งทะเลสาบจะมีเนินดินเรียกว่าทุ่งแหลมดินเป็นพื้นที่บริเวณกว้างฝั่งทะเลสาบปกคลุมด้วยหญ้าเขียวเหมาะสำหรับนกชนิดต่างๆมาทำรังออกไข่หาอาหารกินตามทุ่งหญ้าสะพานเฉลิมพระเกียรตินะคะมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีตั้งอยู่ไม่ไกลจากทะเลน้อยนะคะมีวิวสวยงามโดยเฉพาะตอนเย็นจะเห็นดวงอาทิตย์ตกจากบนสะพานอย่างชัดเจนบางทีเห็นดวงอาทิตย์ลูกสีแดงตรงขอโทษนะเห็นดวงอาทิตย์ลูกสีแดงโตๆกำลังจะรับขอบฟ้าสวยงามมากหรือจะเป็นช่วงตอนเช้าก็จะเห็นดวงอาทิตย์อีกด้านสวยงามอันนี้คือภาพโดยรวมนะคะสวยมากแต่ว่าเราไม่ได้ไปถ่ายทำให้ถึงตอนเย็นที่ผ่านที่นี่ก็สวยอยู่นะคะสวยบรรยากาศดีที่นี่มีควายเผือกด้วยนะคะแต่ว่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่บรรยากาศดีมากสวยงามมากมีนกมีควายว่ายน้ำเล่นเยอะมากมีคนจอดถ่ายรูปค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะที่มาถ่ายทำนี่ก็เป็นช่วงวันหยุดพอดีนะคะจุดเด่นอีกอย่างของสะพานเอกชัยคือเป็นเส้นทางที่เหมาะในการปั่นจักรยานเป็นอย่างยิ่งนะคะกับบรรยากาศท้องฟ้าโล่งเส้นทางจุดต่างๆที่น่าสนใจเช่นอุทยานนกน้ำทะเลน้อยบริเวณบ้านพุพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยก่อนขึ้นสะพานจะปั่นคนเดียวเป็นทีมหรือแข่งปั่นก็ได้นะคะขอบถนนมีเลนสีส้มสำหรับปั่นจักรยานโดยเฉพาะเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็จบ